ยินดีต้อนรับสู่ทอล์กเทซี่ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ทั้งคู่ออกไปทานข้าวด้วยกันยูอิตั้งใจจะสารภาพความรู้สึกกับโซอิจิเธอจึงชวนเขามาที่ห้องของตัวเองแม้เขาจะเตือนว่าการอยู่กับผู้ชายตามลำพังแบบนี้เสี่ยงและอันตรายแต่ยูอิก็ยังยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโซอิจิต่างจากโยชิโร่อย่างสิ้นเชิงโซอิจิจึงอยากรู้ว่ามันต่างกันอย่างไรยูอิอึกอักก่อนจะยอมรับว่าหากเป็นโซอิจิเธอยอมให้ทำอะไรก็ได้ความใกล้ชิดทำให้ทั้งสองเริ่มปล่อยให้ความรู้สึกนำพาและดูเหมือนจะไม่มีอะไรหยุดยั้งได้แต่โซอิจิกลับหยุดลงกลางคันโซอิจิบอกกับเธอว่ายูอิไม่รู้ตัวเลยว่าเธอมีเสน่ห์มากแค่ไหนเธอทั้งน่ารักและมีรูปร่างดึงดูดสายตาแม้กระทั่งตอนเดินกลับจากร้านอาหารผู้ชายที่เดินสวนยังหยุดมองเธอไม่วางตายูอิสวนกลับทันทีว่าโซอิจิก็ไม่ได้ต่างจากเธอเพราะผู้หญิงรอบตัวเขาก็มองเขาไม่น้อยทั้งในออฟฟิศและข้างนอกเธอยอมรับตรงๆว่าเธอหึงจึงดึงเสื้อเขาเข้าหาและผลักเขาลงบนเตียงความรู้สึกที่เก็บไว้นานเริ่มระเบิดออกมาบรรยากาศระหว่างทั้งสองเริ่มร้อนแรงขึ้นอีกครั้งแต่โซอิจิยังควบคุมตัวเองได้เขาหยุดทุกอย่างก่อนจะเลยเถิดเขาบอกกับเธอว่าวันนี้เขาไม่ได้พกถุงยางมาถ้าเขาทำอะไรไปเขามั่นใจว่าทำเธอท้องแน่นอนเขาตัดสินใจหยุดเรื่องทั้งหมดและบอกให้คืนนี้พักผ่อนก่อนแล้วลุกออกจากห้องทิ้งยูอิไว้กับหัวใจที่ทั้งสับสนและหวั่นไหวกว่าเดิมเช้าวันถัดมายูอิตื่นขึ้นมาพร้อมอาการสับสนความทรงจำเมื่อคืนเหมือนติดขัดจนเธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโซอิจิเป็นความจริงหรือแค่ความฝันไม่นานหลังจากนั้นโทรศัพท์ของยูอิก็ดังขึ้นพร้อมข้อความจากโซอิจิว่านับจากนี้ไปจะมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในห้องของยูอิได้เมื่อมาถึงที่ทำงานยูอิยืนรอลิฟต์ตามปกติยูชิโร่เดินผ่านมาและทักทายอย่างเป็นมิตรตามนิสัยของเขาพอลิฟต์เปิดยูอิก้าวเข้าไปโดยไม่ได้มองแต่กลับชนเข้ากับใครบางคนจนเกือบล้มลงก่อนที่โยชิโร่จะคว้าแขนเธอไว้ได้ทันเขามองสำรวจเธอเล็กน้อยก่อนมาหยุดสายตาอยู่ตรงหน้าอกของเธอแล้วพูดแซวตามสไตล์เดิมว่าดูเหมือนจะมีอย่างเดียวที่โตขึ้นจริงๆยูอิไม่ได้ตอบกลับได้แต่ยกมือฟาดหน้าอกเขาไปหนึ่งทีด้วยความหงุดหงิดปนเขินก่อนที่ลิฟต์จะปิดลงยูอิย้ายของเข้ามาที่ห้องทำงานของโซอิจิตามคำสั่งขณะนั้นโซอิจิก็เดินเข้ามาพอดีเขากล่าวขอโทษที่เมื่อวานทำให้เธอต้องทำงานจนดึกก่อนจะถามต่อหน้าพนักงานคนอื่นว่าร่างกายของเธอไหวไหมซึ่งคำพูดนั้นทำให้ทุกคนเริ่มมองทั้งคู่ด้วยความสงสัยเพราะฟังดูชวนคิดเป็นอย่างอื่นทันทียูอิที่เข้าใจสถานการณ์รีบชี้แจงทันทีว่าแม้จะทำงานดึกก็จริงแต่เธอสบายดีและแข็งแรงมากทำให้พนักงานคนอื่นเริ่มคลายความสงสัยไปบ้างอย่างไรก็ตามโซอิจิกลับยิ้มเล็กน้อยเหมือนตั้งใจสร้างความเข้าใจผิดอยู่แล้วไม่นานก็มีสายโทรเข้ามาแจ้งว่ามีลูกค้านัดหมายมาพบโซอิจิทำให้ยูอิต้องรีบขอตัวออกจากห้องเธอคิดในใจทันทีว่าเวลาที่โซอิจิกำลังคิดจะทำอะไรร้ายๆเขามักจะยิ้มแบบนี้เสมอหลังจากยูอิเดินออกมาจากห้องทำงานเธอก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนรออยู่หน้าบริษัทพอเธอถามอย่างสุภาพว่าได้นัดไว้หรือเปล่าชายคนนั้นกลับขึ้นเสียงใส่ทันทีบอกว่าจะแค่คุยกับโซอิจินิดหน่อยต้องถึงกับนัดด้วยหรือไงจากนั้นเขาก็เริ่มระบายว่าเพราะคดีล่วงละเมิดทางเพศที่ถูกกล่าวหาทั้งที่มันเป็นการสมยอมกันแท้ๆแต่เขากลับต้องถูกไล่ออกจากงานแถมยังพูดเหมือนโซอิจิกำลังใช้ตำแหน่งหน้าที่กลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่ายูอิที่เห็นสถานการณ์เริ่มไม่ปกติพยายามบอกไปว่าโซอิจิไม่อยู่ที่บริษัทแต่ดูเหมือนชายคนนั้นจะไม่เชื่อและยืนกรานว่าจะรอให้เจออีกฝ่ายให้ได้ยูอิทนไม่ไหวเลยตะโกนสวนกลับทันทีว่าโซอิจิไม่ได้กลั่นแกล้งใครแต่แค่ปกป้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเท่านั้นคำพูดของเธอยิ่งทำให้ชายคนนั้นเดือดจัดเขาเริ่มโวยวายหนักขึ้นจนคนในบริษัทต้องรีบเข้ามาขวางแต่สถานการณ์ก็ยังควบคุมไม่อยู่
จนยูชิโร่เข้ามาช่วยกันอีกแรงพร้อมเตือนเสียงเข้มให้ชายคนนั้นกลับไปก่อนที่เรื่องจะบานปลายสุดท้ายชายคนนั้นยอมถอยแต่ก่อนกลับเขาหันมาข่มขู่ยูอิทิ้งท้ายไว้อย่างน่ากลัวว่าเขาจำหน้าเธอไว้แล้วให้ระวังตัวได้เลยเรื่องราวถูกส่งต่อถึงประธานบริษัทเขามองว่าอีกฝ่ายโกรธแค้นก็เป็นเรื่องปกติของคนแพ้คดีแต่เพื่อความปลอดภัยเขาไม่อยากให้ยูอิอยู่คนเดียวจึงสั่งให้โซอิจิดูแลเธอโดยตรงแต่โซอิจิกลับปฏิเสธทันทีโดยอ้างว่างานยุ่งและสั่งให้ยูชิโร่เป็นคนดูแลยูอิแทนก่อนจะเดินออกจากห้องไปแบบไม่มีเยื่อใยหลังเลิกงานยูชิโร่ก็ทำหน้าที่ตามคำสั่งพายูอิกลับบ้านเหมือนเช่นเคยโซอิจิที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคิดถึงคำขู่ของชายคนนั้นที่มีต่อยูอิแม้เขาจะไม่แสดงออกแต่ลึกๆแล้วเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเธอเลยเขาเริ่มทบทวนตัวเองตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยอยากสนิทกับใครไม่ชอบสร้างความสัมพันธ์เพราะรู้ดีว่ารอยยิ้มของคนเรามันแค่เปลือกนอกหลายคนยิ้มทั้งที่ไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆเขาจึงเลือกเก็บตัวและไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆแต่พอมาวันนี้เขากลับรู้ตัวว่าตัวเองเปลี่ยนไปโดยไม่ทันรู้ตัวเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาปั่นป่วนความคิดเขาผู้หญิงคนนั้นคือยูอิคืนนั้นโซอิจิตัดสินใจโทรหาชายที่เคยมาข่มขู่ยูอิและนัดเจอเขาในวันถัดไปแต่ก่อนถึงวันนั้นยูชิโร่กลับบุกมาหาเขาที่ห้องทำงานพร้อมตำหนิอย่างตรงไปตรงมาว่าโซอิจิปฏิเสธความรับผิดชอบทั้งที่ตัวเองก็ชอบยูอิอยู่แท้ๆแต่กลับเอาแต่หลบหนีโซอิจิตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยราวกับคำพูดนั้นไม่ได้สร้างความรู้สึกใดให้เขาเลยเขาพูดแทงใจอีกฝ่ายตรงๆว่าแม้ยูชิโร่จะอยู่ข้างยูอิมายาวนานถึง18 ปีแต่กลับไม่เคยทำอะไรได้สักอย่างเพราะมัวแต่กลัวว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่จะพังลงแต่แท้จริงแล้วก็ขี้ขลาดมาตั้งแต่แรกโยชิโร่โมโหจนคุมตัวเองไม่อยู่เขาถามอีกฝ่ายด้วยสีหน้ากดดันว่าที่ผ่านมาที่ห้ามไม่ให้ใครเข้าใกล้ยูอินั่นคือการหลอกใช้เขาใช่ไหมแต่อีกฝ่ายยอมรับกลับพูดย้ำว่าเรื่องนี้ก็เหมาะแล้วเพราะโยชิโร่เป็นคนดีแต่ปากและขี้ขลาดมาตั้งแต่แรกพอได้ยินแบบนั้นเขาคว้าคอเสื้อของอีกฝ่ายขึ้นมาจะเอาเรื่องแต่ก็มีคนในออฟฟิศเข้ามาห้ามไว้ก่อนหลังจากทะเลาะกับโซอิจิเขาไปที่ห้องของยูอิทันทีเธอแปลกใจและถามว่าเขามาทำไมแต่โซอิจิไม่ตอบเขาเดินเข้าไปกอดเธอแล้วพูดตรงๆว่าเขาทนไม่ได้ถ้ายูอิจะคบกับผู้ชายคนอื่นจากนั้นเขาก็สารภาพว่าเขาชอบเธอมาตั้งแต่เด็กและตอนนี้ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมก่อนจะบอกรักเธออย่างชัดเจน1 คนพร้อมจะปล่อยมือกับอีกคนพยายามคว้ามันไว้เรื่องราวจะเป็นยังไงพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราทำตอนต่อไปด้วยนะ